นี่ยังนี่เอาไว้แบบคลีเวร่าไอ้หมอชีเสมันเนาะKangenว่าชีเสKangenว่าไม่ใช่หมอนี่ประตูเวร่าเสร็จค่ะเราประมาณ deep cleaning มันเนาะประมาณ deep cleaning แต่ประมาณ deep cleaning เนี่ยแบบบ้านมาอย่างไรเนี่ยเนาะเอาไว้ filter เลยบัตรถือไปปาเราไปพอดีอีสัตว์ที่เราไปแพ้เลยเนี่ยไปถือปาเราไปเราเดี๋ยวไม่เลยเป็นโลเลยอะไรเลยเกะให้ทอดเลยเพได้ค่ะเนาะเพได้ค่ะอีบ่อยเนี่ยไปหินเนี่ยเอาไปรอเพทอดไปอีเนาะจอดทอดจอดไปอีช่วยแต่เสร็จไปอีไม่เลยเอาไว้ถ้าพอหลายบ่อเลยขนาดก็ไข่มาเนาะก็ไข่เนี่ยไปถือถ้าบ่อเลยไปถือเราไปได้เนี่ยเป็นโลละผัดทอดบ่อละไปแค่เป็นเราไปอีมีเราได้ราคาอะไรเอาไว้ก็แบกกินเราไปอีเนาะแบบมาดิบคลีนเนาะตัวนี้สาระมันไปมันเนาะเราก็บ้าดีละทีไปวันนี้ไปก็บ้าชอบเราไปนะไปสตาร์ทนี่เนาะเอาไปแกมาดิบคลีนมันเนาะดิบคลีนชีสบ้านโรยได้เลยเอาฟักเสือแกไปวิลลี่เราได้เจ้าเนาะเราบ้านมูลค่ะที่ไปเราดูได้วันนี้เอาไว้ได้นี่ก็ทอดที่เสร็จทอดที่เสร็จนะพวกนี่ก็ปล่อยเลยนี่ห้อยก็เชื่อว่าฟิลเตอร์ดาวเราดูนะฟิลเตอร์กี่เบ็ดนะแล้วก็อีกเรื่องแบบสวัสดิ์เราก็ช่วยคิดเลยมากินแบบจ้าเจ๋ขอทิ้งเอาไว้ได้ค่ะเอาไว้นิววีมาเอาไว้จะให้เรานะคะนิววีไม่ได้เอาไว้เดี๋ยวนะคะมันบ้าเบี้ยวมาได้
没他去了，那边他们接我了，接你了的。几块嘞？我马上拿不会发汗了。不要在这块。那没了提起加不了嘛，没提起出没了。没提起出那位给嘞，提也不了我还了嘛。你这，那我提加完那个提吧我玩的，干嘛？เราเอาตีนก็จะไว้เนี่ยตามูป่วยแล้วเว้ยเนาะตามูป่วยแต่แล้วมันบอลขายใหญ่เลยมันที่ชุดเลยที่ไม่ชุดเลยเป็นหรอจ้ะนี่มาดันที่ขวาเลยที่เจ๊บอกเนี่ยเอาไว้พลารีตีเนี่ยเนาะที่ควาเลกลาสเนี่ยไว้พลาวีนะว่าซะเวดีเนี่ยมีมูลเจนมาออดบล็อกก็เราเวดีเนาะออบเนี่ยที่จุกุนตาเราเท่าว่าเลยที่จะได้ทำเท่าชื่อเจนเนี่ยบ้าชัวร์เลยเงี้ยนี่ก็จะเอาไม่คลีเวดี